สวัสดีครับผมชื่อครูเอบิสนะครับพอดีว่าผมอยู่หน้าบ้านของตัวเองนะครับวันนี้มี5 คำศัพท์มาฝากไว้นะคิดว่าบางคนอาจจะลืมแน่ๆครับคำที่1ครับคืออะไรครับถ้าเรานอนแล้วก็โกนอันนี้ออกเสียงว่า snore คำที่2ถ้าเรามีอะไรครับสะเอิกใช่ไหมครับสะเอิกใช่ไหมครับออกเสียงว่า hibcus คำที่3ถ้าเรามีอาการไอใช่ไหมครับ จะออกเสียงไงครับ cough เหมือนคำว่า coffee แต่ว่าตัดคำว่า fee ออกใช่ไหมครับ cough คำที่4ครับถ้าเราอย่างไรครับถ้าเราจำใช่ไหมครับอะจึมจะออกเสียงไงครับจะออกเสียงภาษาอังกฤษว่า sneeze แล้ว คำสุดท้ายครับถ้าเราง่วงนอนออกเสียงว่า yawn so we have ดังนั้นเรามีอะไรครับ snore hibcus cough แล้วก็ต่อไปเรามีอะไรครับอะจึมsneeze และสุดท้ายเรามีอะไรครับง่วงนอน yawn หวังว่าจะเอาคำนี้ไปใช้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย